สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ตราด ตอนนี้เรากำลังรอเรือ เราจะนั่งไปที่เกาะช้าง เดี๋ยววันนี้เราจะไปสกูบ้ากันฮัลโหล ฮัลโหล ตอนนี้เรากำลังนั่งรถไปที่ท่าเรือบางเบ้าไปของBB Divers Join the ride.